เราจะหยุดคิดได้ ก็ต่อเมื่อหลับมันเป็นวิธีธรรมชาติ เพื่อไม่ให้สมองทำงานหนัก เพื่อไม่ให้เราเป็นบ้า อีกวิธีหนึ่งที่จะหยุดคิดได้ คือวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อดูลมหายใจ เราจะเห็นความคิดมันผุดขึ้นเอง ทั้งที่เราไม่ได้คิด มันคิดขึ้นมาเอง เมื่อเห็นแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ ความคิดมันก็จะดับไปเอง นี่คือเริ่มเห็นการเกิดดับขึ้นแล้ว เมื่อท่านอยู่กับลมหายใจได้ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง หรือนอน ยินดีด้วย ท่านเข้าสู่โลกุตตรธรรมแล้ว